ก็สายตาสั้นเนาะบางคนก็สายตายาวบางคนก็สายตาเอียงซึ่งในปัจจุบันนะคะเราก็มีนวัตกรรมในเรื่องของการรักษานะคะสายตาตรงนี้นะคะเรียกว่าการทำเลสิกซึ่งในปัจจุบันนะคะก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากมีความปลอดภัยนะคะสะดวกรวดเร็วนะคะจริงๆต้องบอกว่าการทำเลสิกเนี่ยใช้เวลาไม่นานรวมไปถึงการพักฟื้นที่ไม่นานนะคะซึ่งอันนี้นะคะหลายคนนะให้ความสนใจมากๆเลยเพราะว่าประสบปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะก็สร้างความลำบากไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะคะการทำงานนะคะการเล่นกีฬารวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะคะหลากหลายประเด็นในวันนี้ที่เราอยากรู้เรื่องของการทำเลสิกนะคะซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะดิฉันสุธิดาการจนากันติกุลนะคะรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะและสำหรับผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะไขความกระจ่างในเรื่องของความเลสิกนะคะเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงวรรณิสาสุภเจรพันธ์อาจารย์แพทย์ศูนย์คริสตัลเลสิกธรรมจักษุนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกิ๊บขอเรียกคุณหมอว่าคุณหมอส้มนะคะหลากหลายประเด็นที่หลายๆคนอยากรู้เนาะสนใจในเรื่องของการทำเลสิกเพราะรู้ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยสูงมากหลายคนสนใจแต่บางคนก็ต้องบอกว่ายังมีความกลัวอยู่ในเรื่องของการผ่าตัดบางคนกลัวในเรื่องของความบาดเจ็บซึ่งวันนี้นะคะคงมีหลากหลายเรื่องราวที่จะสอบถามกับทางคุณหมอนะคะเพื่อไขความกระจ่างในเรื่องนี้ต้องบอกว่าเลสิกในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมในการดูแลรักษาสายตาเพื่อให้สายตาเนี่ยกลับมามีความปกติถูกไหมคะสามารถมองโลกได้อย่างชัดเจนนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันแล้วขอเริ่มที่คำถามแรกคำว่าเลสิกหรือว่าการทำเลสิกจริงๆแล้วคืออะไรคะคุณหมอบอกว่าเลสิกนะคะเป็นหนึ่งวิธีในการแก้ไขสายตาผิดปกติด้วยเลเซอร์นะคะซึ่งที่จริงมีมากกว่าวิธีเลสิกในปัจจุบันนะคะโดยตัวเลสิกเนี่ยหลักการจะใช้เลเซอร์ในการปรับความโค้งของกระจกตาค่ะเพื่อแก้ค่าสายตาสั้นยาวเอียงให้ใกล้เคียงกับศูนย์มากที่สุดค่ะค่ะซึ่งตรงนี้นะคะการทำเลสิกเนี่ยจะเข้ามาช่วยพวกเราแน่ๆเลยในเรื่องของความผิดปกติของสายตาแล้วสายตาแบบไหนบ้างคะที่จะได้รับการแก้ไขตัวเลสิกสามารถแก้ได้ทั้งสายตาสั้นสายตาเอียงนะคะแล้วก็สายตายาวเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มที่สายตายาวแต่เด็กหรือว่าสายตายาวแต่กำเนิดนะคะซึ่งอันนี้จะไม่รวมถึงสายตายาวตามวัยซึ่งเลสิกจะยังแก้ไม่ได้ค่ะค่ะสำหรับประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณหมอว่าด้วยเรื่องของการทำเลสิกเมื่อกี้เราเห็นแล้วล่ะว่าสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ทั้งสายตาสั้นสายตายาวใช่ไหมคะเป็นการยาวแบบโดยกำเนิดนะแล้วก็รวมไปถึงสายตาเอียงทีนี้หลายคนสงสัยแล้วค่ะว่าถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของสายตายาวเหมือนกับแปรผันไปตามวัยเนาะตรงนี้ค่ะเลสิกสามารถเข้ามาช่วยได้ไหมคะบอกว่าที่จริงไอ้ตัวสายตายาวตามวัยเนี่ยเลสิกอาจจะไม่ได้สามารถแก้ได้โดยตรงนะคะเนื่องจากสายตายาวตามวัยต้องเข้าใจก่อนว่าเกิดจากอะไรก็คือเมื่อไหร่ที่คนเราอายุถึงประมาณ40ปีค่ะจะมีภาวะสายตายาวตามวัยเกิดขึ้นมาอันนี้เกิดกับทุกคนเลี่ยงไม่ได้นะคะซึ่งเกิดจากการที่ความสามารถในการเพ่งของตาเราเนี่ยมันค่อยๆเสื่อมลงตามวัยทำให้การมองเห็นที่ใกล้หรือการเพ่งมองใกล้เนี่ยมันเสื่อมลงทำให้มองใกล้ไม่ค่อยชัดนะคะต้องมีใส่แว่นสายตายาวนะคะซึ่งตัวเลสิกเนี่ยมันไม่สามารถปรับแก้ส่วนนี้ได้แต่ว่าบางคนก็จะมีคำถามว่าถ้าเกิดเขามีผสมกันล่ะคือสั้นมีเอียงมาก่อนแล้วพอ40ปุ๊บมียาวตามวัยผสมขึ้นมาด้วยอันนี้จะพอทำได้ไหมซึ่งอันนี้อาจต้องรับตรวจประเมินก่อนซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีผสมกันอย่างนี้อาจจะพอมีทางเลือกให้ทำได้2วิธีค่ะอันแรกก็คือเรียกว่าเป็นวิธี full correction นะคะ full correction คือการแก้สายตาสั้นแล้วก็เอียงทั้ง2ข้างให้มันเป็นศูนย์อ๋อค่ะทีนี้หลังทำเสร็จนะคะคนไข้ก็สามารถมองเห็นไกลได้ชัดทั้ง2ข้างแต่ทีนี้คนไข้จะมีสายตายาวตามวัยที่ยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเวลามองใกล้อ่านหนังสือเล่นมือถือเขายังต้องใส่แว่นสายตายาวอ่านหนังสืออยู่คนทั่วไปนะคะวิธีที่2เรียกว่าเป็นโมโนวิชั่นนะคะโมโนวิชั่นคือการที่แก้สายตา1ข้างเนี่ยให้สั้นกับเอียงหายไปเป็นศูนย์ซึ่งข้างเนี้ยเขาจะมองไกลได้ชัดส่วนอีกข้างนึงเราจะทำให้ติดสั้นไว้นิดนึงเพื่อชดเชยสายตายาวตามวัยที่เริ่มเกิดขึ้นนะคะซึ่งข้างที่เราเหลือสั้นไว้เนี่ยเขาจะใช้มองใกล้ได้ชัดแต่มองไกลเนี่ยจะยังไม่ค่อยชัดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้2ตาร่วมกันก็จะเหมือนว่าใช้ตาหนึ่งมองไกลชัดตาหนึ่งมองใกล้ชัดนะคะทำให้ช่วยชะลอระยะเวลาในการใส่แว่นสายตายาวออกไปได้แต่ว่าจะบอกว่าวิธีนี้อาจจะสามารถชดเชยได้แค่ช่วงระยะเวลานั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ยาวเลยค่าชดเชยที่เราทำเอาไว้เนี่ยคนไข้ยังต้องกลับมาใส่แว่นอยู่ดีเพราะนั้นวิธี2วิธีนี้อาจจะต้องมาเช็คว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับวิธีไหนมากกว่ากันค่ะ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นทางออกนะคะเพื่อให้ผู้ที่มีปัญหาสายตายาวตามวัยเนี่ยเขาได้มีโอกาสในการเลือกนะคะว่าเขาจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับตาตัวเองเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะโอ้โหตอนนี้เริ่มเข้มข้นแล้วเนาะนะคะอยากรู้จังเลยค่ะคุณหมอว่าปัจจุบันนี้นะคะการรักษาด้วยวิธีการทำเลสิกเนี่ยจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี้ยมีกี่ประเภทคุณหมอพอจะเปรียบเทียบนะคะให้เราฟังแล้วก็เข้าใจนิดนึงได้ไหมคะว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดอะไรบ้างซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนในเรื่องของการออกแบบนะคะการรักษาสายตาตรงนี้ต่อไปค่ะต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักแค่ในชื่อของเลสิกนะคะแต่ที่จริงการแก้ไขสายตาผิดปกติด้วยเลเซอร์เนี่ยปัจจุบันจะมีวิธีหลักๆทั้งหมด3วิธีนะคะอันแรกวิธีเรียกว่าเลสิกที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันเนาะอันที่2มีชื่อว่าเป็น PRK นะคะแล้วก็วิธีสุดท้ายเนี่ยชื่อว่าเป็น RELEX หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อของสมายนะคะวิธีแรกเนี่ยค่ะเลสิกเวลาทำเราจะมีขั้นตอนที่เรียกว่าการแยกชั้นกระจกตาหรือว่าเปิดฝากระจกตาเราจะเปิดกระจกตาขึ้นมาเป็นฝาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ยิงเลเซอร์แก้สายตานะคะแล้วก็จะปิดฝากระจกตากลับอันนี้คือวิธีของเลสิกเลสิกจะมีข้อดีที่คนนิยมทำก็คือ1เรื่องการฟื้นตัวการมองเห็นที่จะฟื้นตัวเร็วแล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นน้อยการบาดเจ็บหรือระคายเคืองตาหลังทำเนี่ยจะน้อยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการกลับไปใช้สายตาเร็วๆหรือว่ามีเวลาในการพักฟื้นน้อยค่ะแต่มีข้อที่ควรระวังก็คือเนื่องจากมันมีตัวฝากระจกตาอยู่เนาะซึ่งตัวนี้ค่ะช่วงแรกๆฝากระจกตามันยังติดไม่แน่นดีเพราะฉะนั้นมีโอกาสถ้าเกิดเราเผลอไปขยี้ตาหรือว่ามีอุบัติเหตุมากระแทกตาเราค่ะมีโอกาสที่ฝากระจกตาจะเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นหลังทำเลสิกเนี่ยต้องค่อนข้างทนุถนอมดวงตาเรานิดนึงต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ค่ะส่วนวิธีที่2ตัว PRK ค่ะ PRK ก็จะไม่มีการเปิดฝากระจกตาค่ะจะเป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบนออกแล้วก็จะยิงเลเซอร์แก้สายตาลงไปส่วนผิวด้านบนเดี๋ยวมันสมานแผลขึ้นมาเองประมาณ 5-7 วันค่ะข้อดีของ PRK เนี่ยหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีฝากระจกตาเพราะนั้นการดูแลดวงตาเราอาจจะไม่ต้องแบบดูแลทั้งถนอมเท่าตัวเลสิกเท่าไหร่เนาะฉะนั้นก็เลยจะเหมาะกับพวกที่เป็นนักกีฬาหรือคนที่มีแบบค่อนข้างแอดเวนเจอร์นิดนึงอะค่ะคืออาจจะแบบไม่สามารถดูแลตัวเองตาตัวเองได้ขนาดนั้นแล้วก็สำหรับบางอาชีพด้วยใช่ไหมคะคุณหมอที่ต้องดูแลเรื่องของสายตาเป็นพิเศษแล้วก็แนะนำให้ใช้วิธีนี้ใช่แต่ว่าตัว PRK เนี่ยจะแก้ค่าสายตาได้ไม่สูงเท่าตัวเลสิกค่ะแล้วก็ข้อด้อยของมันนะคะก็คืออาการระคายเคืองตาจะนานกว่าเลสิกแล้วก็การฟื้นตัวการมองเห็นเนี่ยจะนานกว่าเลสิกเช่นกันแต่ต้องเหมือนให้เวลากับมันในการฟื้นตัวนิดนึงค่ะแล้วก็ส่วนวิธีสุดท้ายตัว RELEX นะคะอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือจะใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยตัดเนื้อของกระจกตาด้านในที่เราต้องการเอาออกแล้วก็จะมีการเปิดเป็นช่องเล็กๆใช้เครื่องมือในการคีบชิ้นเนื้อกระจกตานั้นออกความโค้งกระจกตาก็จะเปลี่ยนไปเป็นการแก้สายตาได้เช่นกันนะคะข้อดีอันนี้เหมือนเลสิกเลยก็คือฟื้นตัวเร็วแล้วก็ไม่ค่อยเคืองนะคะแล้วก็มีข้อดีที่เหนือกว่าเลสิกตรงที่มันไม่มีฝากระจกตาเพราะฉะนั้นก็เรื่องการแบบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องระวังเท่าตัวเลสิกนะคะก็เรียกว่าบาดเจ็บน้อยที่สุดใช่ไหมคะซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมในปัจจุบันใช่ค่ะเป็นตัวล่าสุดแต่มันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่เพราะว่าตัวRELEXเนี่ยมันยังแก้สายตายาวแต่กำเนิดไม่ได้แก้ได้แค่สั้นกับเอียงค่ะแล้วสายตายาวที่เป็นสายตายาวตามวัยอย่างนี้แก้ได้ไหมคะไม่มีตัวไหนแก้ได้เห็นไหมตอนนี้เราได้เข้าใจแล้วว่าสายตาแบบไหนนะคะเหมาะกับการดูแลนะคะในแต่ละประเภทที่แตกต่างกันนะคะสำหรับบางคนที่เขามีปัญหาทางด้านกระจกตาเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของการทำเลสิกตรงนี้นะคะคุณหมอมีโรคเกี่ยวกับกระจกตาหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับกระจกตาอะไรบ้างที่ต้องพูดคุยกับคุณหมอก่อนที่จะทำเลสิกคะจะบอกว่ามีโรคกระจกตาบางโรคนะคะที่เป็นข้อห้ามเลยที่ทำเลสิกไม่ได้ค่ะก็เช่นโรคกระจกตาโก่งหรือโค้งผิดรูปนะคะจะเป็นข้อห้ามเลยทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำแล้วโรคมันจะแย่ลงนะคะหรือว่าคนที่ตาแห้งเยอะๆตาแห้งรุนแรงอันนี้ต้องไปรักษาเรื่องตาแห้งให้ดีก่อนนะคะแล้วก็โรคของการติดเชื้อกระจกตาโดยเฉพาะกลุ่มพวกเชื้อไวรัสพวกเริมหรืองูสวัสด์ไม่แนะนำทำเช่นกันเพราะว่าหลังทำมันอาจจะกระตุ้นให้เชื้อมันกำเริบขึ้นมาได้โอเคเนื่องจากการทำเลเซอร์เนี่ยนะคะเป็นการเลเซอร์เข้าไปที่กระจกตาถูกไหมคะคุณหมอแล้วบางคนเนี่ยที่มีกระจกตาที่บางตรงนี้ค่ะสามารถทำเลสิกได้ไหมคะคือถ้ากระจกตาบางเนี่ยต้องมาเช็คก่อนว่ามันบางระดับไหนนะคะคือโดยเฉลี่ยคนปกติทั่วไปเนี่ยมันจะหนาประมาณสัก520ไมครอนหรือไมโครเมตรเนาะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่บางมากๆของหมอเนี่ยจะตัดที่480ถ้าเกิดว่าบางกว่า480เนี่ยจะไม่ทำเลยไม่ว่าจะสายตาเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าหนากว่านั้นต้องมาคำนวณดูแล้วว่ากระจกตาที่มีอยู่ตั้งต้นเนี่ยเทียบกับค่าสายตาที่คนไข้มีเนี่ยมันสามารถแก้ได้หมดหรือเปล่าถ้าแก้ได้หมดก็สามารถทำได้ค่ะ
โอเคเพราะว่าการทำเลสิกจริงๆก็คือเป็นการเลเซอร์เข้าไปที่กระจกตาโดยตรงเพราะนั้นกระจกตาก็จะเป็นสิ่งที่เราตรวจเป็นพิเศษถูกไหมคะถึงความพร้อมแล้วก็ความสมบูรณ์ของกระจกตานะคะทีนี้ตอนนี้หลายๆคนเริ่มสนใจเรื่องของการทำเลสิกแล้วนะคะเนื่องจากเป็นนวัตกรรมที่มีความปลอดภัยเนอะมีความแม่นยำสูงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นทางเลือกนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเนอะสามารถที่จะใช้วิธีการเลสิกนะคะเพื่อการพักฟื้นระยะสั้นแล้วก็ผ่าตัดอันรวดเร็วเขาสามารถคือกลับมาใช้ชีวิตได้เพียงในระยะเวลาไม่กี่วันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะคุณหมอการเตรียมตัวนะการเตรียมความพร้อมก่อนที่เขาจะเข้ามาทำเลสิกเนี่ยมันมีกระบวนการหรือว่ามีวิธีอะไรบ้างในการที่เขาจะดูแลตัวเองก่อนที่จะมาทำคะหลักๆเลยก็คือคนที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะหลายคนจะใส่คอนแทคเลนส์อยู่หมอแนะนำให้หยุดคอนแทคเลนส์ประมาณ 5-7 วันก่อนที่จะมาตรวจประเมินเลสิกนะคะเพราะว่าตัวคอนแทคเลนส์เนี่ยมันจะไปกดผิวกระจกตานะคะถ้าเราหยุดได้ไม่นานพอหรือว่าไม่ได้หยุดมาเนี่ยจะทำให้ค่าสายตากับความโค้งความหนากระจกตาเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้ค่ะนอกเหนือจากการดูแลเรื่องของคอนแทคเลนส์ว่างดใส่มีประเด็นไหนที่เราจะต้องเตรียมตัวอยู่ไหมคะค่ะก็อย่างที่แจ้งไปว่าคนที่เป็นตาแห้งเยอะๆจะทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนไหนรู้ตัวและว่าตัวเองเนี่ยตาแห้งหมอก็แนะนำให้พยายามถอดคอนแทคเลนส์ให้นานที่สุดแล้วก็หยอดน้ำตาเทียมเยอะๆเพื่อให้ตาแห้งเนี่ยดีขึ้นก่อนที่จะมาตรวจประเมินค่ะแล้วพวกเครื่องประทินผิวต่างๆการแต่งหน้าหรือว่าการพรมน้ำหอมอะไรอย่างนี้ถือเป็นข้อห้ามด้วยไหมคะค่ะในวันที่มาทำนะคะหมอก็แนะนำว่างดแต่งหน้างดทาครีมนะคะแล้วก็อาจจะล้างหน้าสระผมมาให้เรียบร้อยเพราะว่าหลังทำเนี่ยอาจจะลำบากในการล้างหน้าสระผมนิดนึงเพราะมันจะห้ามน้ำเข้าตา1 สัปดาห์นะคะรวมถึงพวกน้ำหอมก็อาจจะงดฉีดมาด้วยนะคะแล้วก็เสื้อที่ใส่มาเนี่ยถ้าเป็นไปได้ใส่ที่เป็นตัวกระดุมหน้าจะดีกว่าเพราะเวลาเราถอดเนี่ยมันจะได้ไม่ถ้าเกิดเป็นเสื้อคอคลุมมันจะครูดกับตาเวลาเราถอดอันนี้เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆแต่ก็จำเป็นเนาะที่เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองทำให้เราดูแลตัวเองสะดวกขึ้นค่ะคุณหมอคะเนื่องจากว่าการรักษาด้วยวิธีการเลสิกจริงๆแล้วมีหลายประเภทนะคะแล้วใครบ้างคะที่เหมาะกับการทำเลสิกเลสิกเป็น1 ทางเลือกเนาะในการรักษาสายตาผิดปกติเพราะนั้นคนที่เหมาะจะทำก็คือคนที่เขารู้สึกว่ามีปัญหากับการใส่แว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์อาจจะไม่สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยแว่นหรือคอนแทคเลนส์นะคะหรือว่าอาจจะเล่นกีฬาบางอย่างที่ทำให้ใส่แว่นไม่ได้เงี้ยค่ะพวกนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่สามารถมาทำเลสิกได้ค่ะบางคนก็อาจจะติดในเรื่องของบุคลิกภาพเนอะเสริมความมั่นใจเขาจะรู้สึกแบบมั่นใจยิ่งขึ้นในการที่เขาออกไปใช้ชีวิตเหมือนตัวอย่างของกิฟเนี่ยค่ะกิฟก็เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วเนาะจริงๆก็ต้องใส่แว่นแต่ว่าจริงๆก็ยังต้องใส่คอนแทคเลนส์อยู่เพราะว่ารู้สึกว่ากระฉับกระเฉงแล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้มีความมั่นใจแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะทีนี้เมื่อกี้เราพูดคุยกันไปถึงเรื่องของใครบ้างที่ควรทำเลสิกแล้วใครบ้างคะที่ไม่เหมาะสมนะคะไม่ควรเลือกวิธีนี้ในการทำเลสิกค่ะคุณหมอค่ะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีโรคของกระจกตานะคะก็อย่างที่แจ้งไปแล้วคือโรคกระจกตาโก่งหรือโค้งผิดรูปตาแห้งเยอะๆหรือว่าเคยมีการติดเชื้อพวกเริมหรืองูสวัสด์ที่กระจกตามาก่อนอันนี้ก็ไม่แนะนำทำนะคะอันที่2ก็จะเป็นกลุ่มที่มีโรคของทางตาอื่นๆเช่นพวกต้อกระจกต้อหินเบาหวานขึ้นตาหรือว่าจอตามีปัญหาอันนี้ก็ไม่แนะนำทำเช่นกันส่วนอีกกลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มโรคประจำตัวที่มีผลต่อการหายของแผลนะคะเช่นกลุ่มภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองเช่นอาจจะรู้จักชื่อ SLE หรือว่าโจเกนซินโดรมค่ะตรงนี้มันทำให้แผลหายได้ไม่ดีหรือว่าทำให้ตาแห้งเยอะได้ก็ไม่แนะนำทำในกลุ่มนี้เช่นกันค่ะค่ะสำหรับผู้หญิงบางคนเนอะที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรตรงนี้สามารถทำได้ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่แนะนำทำเช่นกันเพราะว่าช่วงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรเนี่ยระดับฮอร์โมนในเลือดจะยังสวิงนะคะเพราะนั้นค่าสายตาจะแกว่งไปด้วยเพราะนั้นเราจะวัดค่าสายตาได้ไม่แม่นเราก็แนะนำให้แบบคลอดไปก่อนหรือว่างดให้นมบุตรไปก่อนโอเคอันนี้มาถึงประเด็นที่หลายๆคนอยากรู้แล้วค่ะว่าการทำเลสิกจริงๆแล้วสามารถทำได้ทุกวัยไหมคะถ้าไม่สามารถทำได้ทุกวัยเนาะแล้วอายุเท่าไหร่ที่เหมาะสมในเรื่องของการทำเลสิกคะที่จริงอายุที่แนะนำก็คือควรจะมากกว่า18 ปีขึ้นไปและที่สำคัญคือสายตาเนี่ยต้องนิ่งแล้วที่เราไม่แนะนำทำก่อนอายุ18เพราะว่าถ้าเด็กๆอยู่เนี่ยสายตาจะยังไม่นิ่งแล้วยังสั้นยังเอียงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะคุณหมอคำว่าสายตานิ่งเนี่ยเป็นยังไงคะสายตานิ่งคือไม่ค่อยสั้นขึ้นแล้วไม่ค่อยเอียงขึ้นโดยทางการแพทย์เขาจะบอกเปลี่ยนไม่เกิน50ต่อปีสั้นไม่เกิน50ต่อปีเอียงไม่เกิน50ต่อปีค่ะถือว่าค่อนข้างนิ่งโอเคค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เราทำตอนที่สายตายังไม่นิ่งเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บวันนี้เป็น0เนาะปีถัดไปก็จะมีสั้นมีเอียงกลับขึ้นมาได้อีกเพราะนั้นมันไม่คุ้มที่จะทำแล้วก็จะให้สายตานิ่งก่อนโอเคค่ะส่วนเยี่ยมเลยค่ะส่วนอายุที่มากสุดที่จริงไม่ได้มีตัวเลขนะคะแต่ว่าสำหรับหมอแนะนำไม่เกิน50ได้จะดีเพราะว่าถ้าเกิน50สายตายาวจะเริ่มมาเยอะแล้วบางคนจะเริ่มมีต้อกระจกมาแล้วต้องมาตรวจก่อน
แล้วถ้าเกิดมีปัญหามีต้อกระจกมาตรงนี้การรักษาจะเป็นยังไงคะด้วยวิธีการทำเลสิกเราจะแนะนำคนไข้อย่างไรถ้ามีต้อกระจกแล้วหมอจะไม่แนะนำทำเลสิกและอันนี้จะแนะนำไปทางเรื่องดูแลเรื่องต้อกระจกหรือผ่าตัดต้อกระจกเลยเพราะว่าการผ่าต้อกระจกเดี๋ยวนี้มันมีเลนส์ที่มันสามารถแก้สายตาสั้นยาวเอียงได้หมดเลยก็คือผ่าต้อกระจกปุ๊บสายตาก็จะหายไปด้วยโอ้โหนวัตกรรมก็ล้ำไปอีกนะคะคุณหมอทีนี้เราเห็นแล้วค่ะว่าในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างเพื่อให้มีความเหมาะสมในเรื่องของการทำเลสิกหลายคนอยากรู้แล้วว่าคุณหมอถ้าสมมุติว่าถึงวันที่เราจะต้องมาทำแล้วอ่ะมันใช้ระยะเวลาในการทำนานไหมแล้วก็กระบวนการขั้นตอนเป็นอย่างไรเพราะว่าบางคนเนาะเป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะต้องทำการลาเรียนหรือว่าลาจากการทำงานมาคะคุณหมอจริงๆก็จะมี2แบบบางคนอาจจะมาตรวจประเมินทิ้งไว้ก่อนแล้วก็นัดทำอีกทีก็ได้หรือบางคนจะตรวจแล้วก็ทำในวันเดียวกันซึ่งถ้าเกิดตรวจทำวันเดียวกันอาจจะใช้เวลาทั้งวันนิดนึงเพราะว่าขั้นตอนการตรวจประเมินเนี่ยค่อนข้างละเอียดกันก็จะใช้เวลาตรวจประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยก็มีตั้งแต่การตรวจประเมินระดับการมองเห็นวัดค่าสายตาโดยละเอียดนะคะวัดความหนาความโค้งกระจกตาด้วยเครื่องสแกนกระจกตานะคะวัดความดันลูกตาแล้วหมอก็จะส่องดูลูกตาว่ามีแบบข้อห้ามหรือมีโรคอะไรทางตาหรือเปล่ารวมถึงจะมีการขยายม่านตาเพื่อเช็คจอประสาทตาด้วยค่ะอันนี้ก็จะกินเวลานิดนึงเท่าที่ฟังต้องบอกว่ากระบวนการในเรื่องของการตรวจทุกอย่างละเอียดหมดเลยนะคะเพื่อที่คุณหมอจะสามารถออกแบบการรักษาให้กับคนไข้ได้อย่างถูกต้องถูกไหมคะใช่ค่ะโอ้โหทีนี้แล้วขั้นตอนในเรื่องของการผ่าตัดแล้วค่ะคุณหมอพอเราเข้าไปในห้องผ่าตัดหลายคนบอกกลัวเนาะคำถามแรกๆที่เราจะเจอการผ่าตัดเนี่ยใช้เวลานานไหมแล้วการผ่าตัดเนี่ยทำให้เราเจ็บไหมเพราะบางคนยังมีความกังวลเรื่องของการผ่าตัดกลัวการบาดเจ็บนะคะแล้วพักฟื้นจะเป็นอย่างไรรบกวนคุณหมอให้คำแนะนำตรงนี้ทีนะคะก็ก่อนเริ่มผ่าตัดเราจะมีการหยอดยาฆ่าเชื้อกับยาชาก่อนก็จะบอกว่ายิ่งการใช้ยาชาหยอดก็เพียงพอในการทำให้ตอนผ่าตัดไม่รู้สึกเจ็บละพอหยอดยาชาไปการทำเลสิกไม่เจ็บละไม่เจ็บละถูกต้องไหมคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากค่ะนี้ตอนทำก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะคะตอนที่เข้าไปเนี่ยหมอก็จะให้นอนบนเตียงมันจะเลื่อนเข้าไปได้จะมีไฟแบบจ้าส่องมาที่ตานิดนึงระหว่างทำหมอจะมีเครื่องมือช่วยเปิดตาให้เราไม่หลับตาตอนทำเนาะอาจจะมีรู้สึกตึงๆบ้างช่วงนั้นนะคะแล้วก็ระหว่างทำอาจจะรู้สึกว่ามีแบบอะไรมาแตะโดนตาแล้วก็มีน้ำล้างตาเราจะรู้สึกแค่นั้นรู้สึกแค่นั้นว่ามีอะไรมาแตะแต่จะไม่เจ็บนะคะแล้วก็ตอนทำก็จะมีอยู่2สเต็ปก็คือสเต็ปแรกเป็นการเปิดฝากระจกตาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกใช้เป็นเลสิกธรรมดาหรือว่าเป็นตัวเลสิกซึ่งก็จะมีตัวหัวใบมีดหรือว่าตัวหัวเลเซอร์ค่ะที่มาจับลูกตาเรานิดนึงอาจจะรู้สึกตึงๆตาช่วงนั้นแต่ว่าไม่เจ็บเหมือนกันก็คือแค่รู้สึกตึงๆค่ะพอเปิดฝากระจกตาเสร็จเราก็จะไปยิงเลเซอร์แก้สายตาตัวนี้ก็จะมีจุดไฟให้คนไข้มองค่ะเป็นไฟเขียวหรือว่าไฟแดงนี้แล้วแต่เครื่องนะคะอันนี้ไม่เจ็บแล้วก็คือมองอย่างเดียวใช้เวลายิงไม่กี่วินาทีก็เสร็จนะคะหลายคนมีความกังวลนะคุณหมอมีการใช้เครื่องมือกับตาของเรามีการยิงเลเซอร์เข้าไปที่กระจกตาแล้วความมั่นยำของตัวเลเซอร์จะแม่นยำเพียงพอที่ไม่กระทบกระเทือนส่วนอื่นๆในลูกตาเราไหมคะคุณหมอเทคโนโลยีปัจจุบันนะคะตัวเลเซอร์เนี่ยมันมีความค่อนข้างละเอียดสูงมีเทคโนโลยีในการเหมือนจับการกรอกตาของคนไข้ได้คือบางคนอาจจะกังวลว่าถ้ากรอกตาเยอะๆแล้วมันจะยิงคลาดเคลื่อนไหมคือการมองนิ่งๆก็จะมีผลให้ความแม่นยำมันสูงนะคะแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถจับการกรอกตาของเราได้ระดับหนึ่งก็คือถ้ากรอกไม่ได้เยอะเกินไปเครื่องมันจะยิงตามไปได้ทำให้ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะแล้วหลังจากที่เราผ่าตัดไปแล้วเราต้องพักฟื้นนานไหมคะสำหรับตัวเลสิกแล้วเนี่ยพักฟื้นแป๊บเดียวค่ะก็คือใช้เวลาประมาณ 1-2 วันอย่างวันแรกหลังทำไปค่ะก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเหมือนมองเป็นป้าๆหมอกๆอยู่แล้วก็ยังมีระคายเคืองตาในช่วง6 ชั่วโมงแรกหลังทำค่ะแต่พอรุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยการมองเห็นก็จะดีขึ้นแล้วจะเห็นประมาณแบบ 90% แล้วโอ้โห 90% ใช่บางคนก็ขับรถไปทำงานใช้ชีวิตปกติแล้วใช่บางคนแบบเป็นนักธุรกิจเขาต้องไปประชุมต่อแล้วก็ไปได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อาการเคืองก็จะหายไปแล้ววันรุ่งขึ้นเพราะนั้นก็พักฟื้นสั้นประมาณ1-2 วันก็พอค่ะโอเคทีนี้ขอข้อแนะนำนิดนึงค่ะหลังจากที่เราทำเลสิกแล้วเราจะมีวิธีการในเรื่องของการดูแลตัวเองอย่างไรคะการดูแลหลังทำนะคะก็ช่วงวันแรกค่ะอย่างที่บอกว่ามันจะมีอาการระคายเคืองอยู่บ้างเนาะกลับไปให้พักเลยพักอย่าใช้สายตาคือพักสายตาเยอะๆจนกว่าอาการเคืองจะหายไปแล้วก็หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆก็จะช่วยเรื่องอาการระคายเคืองตาได้นะคะส่วนช่วงที่ต้องดูแลตัวเองพิเศษจะเป็น1 สัปดาห์แรกหลังทำนะคะระวังไม่ให้ฝุ่นควันแล้วก็น้ำเข้าตาเพราะว่าพวกนี้มันมีโอกาสทำให้แผลมันเกิดการติดเชื้อได้ถ้าเราไปเจอฝุ่นเจอควันหรือเจอน้ำนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกเนี่ยยังไม่ให้ล้างหน้าค่ะให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเอาแทนก่อน
ค่ะ แล้วก็รวมถึงหมอจะมีเป็นน้ำเกลือกับสำลีไปให้เช็ดทำความสะอาดตาแทนการล้างหน้าด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนการสระผมอาจจะลำบากนิดนึงต้องไป ค่ะ นอนให้คนสระให้หรือว่า ค่ะ ไปสระที่ร้านสัก ค่ะ 1 สัปดาห์แรก ค่ะ นะคะ สำหรับบางคนที่เป็นนักกีฬาเนาะเขาสามารถออกกำลังกายตรงนี้ได้ตามปกติไหมคะบางคนเราก็ติดเข้าฟิตเนสเนาะ ใช่ ต้องดูแลตัวเองทำได้ไหมคะ หมอให้งดก่อนใน ให้ ช่ว ง ง ดก่อน สัปดาห์แรกเหมือนกันเพราะ โอเค กลัวเรื่องเหงื่อที่มันจะเข้าตาค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดจะไปว่ายน้ำดำน้ำเลยอาจจะขอสัก1 เดือน อ๋อค่ะอันนี้เป็นต้องระวังเนาะ ใช่ นะคะบางทีการใช้ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยก็ควรจะเกิดขึ้นนะหลังจากที่ตาของเราเนี่ยมีความปกติแล้วถูกต้องไหมคะ ใช่รวมถึงช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยค่ะฝากระจกตามันยังปิดไม่แน่นนะ อ่า คะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการกระทบกระแทกบริเวณตาด้วย ก็ห้ามขยี้ตาหรือว่าบีบตาแรงๆในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ค่ะ แล้วหมอก็จะมีตัวฝาครอบตา อ๋อ ลับ เป็น ไป ตัวช่วยเนอะ ใช่ตัวช่วยป้องกันตาเราซึ่งหมอก็แนะนำให้ครอบไว้เวลานอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนอนกลางวันหรือว่านอนกลางคืนเพราะบางทีคนเราหลับไปแล้วไม่รู้ตัวเอามือขึ้นมาขยี้ได้ ค่ะค่ะ นะคะ ส่วนถ้าเกิดออกนอกบ้านเนี่ยค่ะไปเจอแสงแดดไปออกไปข้างนอกไปเจอฝุ่นเจอลมเนี่ยใส่แว่นกันแดดไว้ค่ะ ซึ่งหมอแนะนำให้ใส่แว่นกันแดดเนี่ยอย่างน้อย1 เดือน ค่ะ ความหวังอันสูงสุดนะคะของคนที่มีสายตาที่ผิดปกติหลังจากทำเลสิกก็หวังว่าฉันจะเห็นโลกนะคะ ใบใหม่เนาะได้อย่างชัดเจนนะคะกิ๊บขออนุญาตสอบถามคุณหมอจริงๆค่ะว่า หลังจากที่เราทำเลสิกแล้ว ผลลัพธ์ในการมองเห็นของเราจะเป็นอย่างไรคะ อย่างที่บอกวันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเนาะวันรุ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวเลสิกก็จะเห็นประมาณ 8-90% ละสายตาจะเข้าที่ 100% ของเลสิกจะอยู่ที่2 สัปดาห์ไม่เกิน1 เดือนค่ะสายตา ค่ะ ก็จะเข้าที่ดีอันนี้สำหรับตัวเลสิกมันก็จะค่อนข้างคืนตัวเร็ว ค่ะ ค่ะค่าสายตาส่วนใหญ่เขาจะคาดหวังว่าให้ค่าสายตาเป็น0เนาะ ค่ะ เราจะบอกว่าปกติทั่วไปมันจะไม่ได้0เป๊ะขนาดนั้น ค่ะ คือถ้าเมื่อไหร่มันเหลือบวกลบไม่เกิน50อันเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค พอใจ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะโอเคนะคะหลังจากที่เราทำเลสิกไปแล้วบางคนบอกว่าฉันกลัวในเรื่องของผลข้างเคียง มีผลข้างเคียงอะไรบ้างที่คนที่จะตัดสินใจทำเลสิกนะวันนี้เขาจำเป็นที่จะต้องรู้ล่วงหน้าคะคุณหมอ ค่ะอันแรกก็เรื่องการติดเชื้อของตัวแผลกระจกตานะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอันที่ต้องเน้นย้ำเรื่องความสะอาดหลังทำเนาะเพราะถ้าเกิดติดเชื้อมาแล้วเนี่ยก็จะมีผลเรื่องการมองเห็นระยะยาวเพราะคนเป็นแผลตามมาได้ ค่ะ อันที่2ที่อาจจะต้องเจอกันทุกคนก็คือเรื่องตาแห้งนะคะ ค่ะ หลังทำเนี่ยเลสิกจะตาแห้งประมาณ 3-6 เดือน ค่ะ แต่ช่วงที่แห้งเยอะๆจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วง 1-2 เดือนแรก ค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้ต้องเหมือนขยันหยอดน้ำตาเทียมให้หมอด้วยแผลมันจะได้หายเร็ว ก็คือการหยอดน้ำตาเทียมเนี่ยจะเข้าไปช่วยได้นะคะ ใช่ ค่ะ แล้วก็อันที่3ที่เจอได้คืออาการแสงกระจายโดยเฉพาะเวลากลางคืน ค่ะ เวลากลางคืนอาจจะเห็นเหมือนแสงรถที่มันสวนมาหรือว่าไฟถนนเนี่ยมันแตกๆเป็นแฉกๆเยอะขึ้น ค่ะ นะคะซึ่งอันนี้มันจะเป็นอยู่ประมาณ 2-3 เดือนแรกหลังทำ ค่ะ หลังผ่านไป 2-3 เดือนมันก็จะลดลงอะค่ะหรือว่ามันก็จะหายไปได้ อ๋อหลายคนกังวลเกี่ยวกับจุดนี้นะคะเพราะว่าบางคน ใช่ ต้องขับรถตอนกลางคืน ค่ะ นะคะ อันอื่นก็จะมีเรื่องโอกาสเกิดฝ้าแผลเป็นที่กระจกตา แต่สำหรับเลสิกเนี่ยโอกาสก็จะน้อย ค่ะ ซึ่งอันนี้สาเหตุก็หลักๆจะเป็นจากแสงแดดแสง UV เนาะก็อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมหมอถึงแนะนำใส่แว่นกันแดดเวลาออกไปข้างนอกในช่วงเดือนแรก อ๋อ นะคะเพื่อป้อ แว่ ง น กั กัน นแดด ฝ้า ก็ ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จำเป็น ใช่จะ นะ เป็น คะ ในช่วงเดือนแรกนะคะ หลายคนสงสัยแล้วล่ะค่ะว่า หลังจากที่เราทำเลสิกไปแล้วนะคะคุณหมอ เราจะกลับมามีสายตาสั้นได้อีกไหมคะ อันนี้จะบอกว่าขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยเลยค่ะ ค่ะ อันแรกก็คือเป็นค่าสายตาก่อนทำ ค่ะ อย่างที่บอกว่ามันต้องนิ่งเนาะถ้าเกิดมันยังไม่นิ่งอะค่ะโอกาสที่หลังทำมันจะสั้นขึ้นมาอีกหรือเอียงขึ้นมาอีกได้ค่ะ ค่ะ ปัจจัยที่2จะเป็นเรื่องการใช้สายตาของเราเองหลังทำค่ะ ค่ะ ถ้าเราไปจ้องหรือเพ่งติดต่อกันนานๆ โดยแบบไม่ยอมพักตาบางคนเล่นมือถือทั้งวันดูแบบดูคอมทั้งวันเนี้ยอาจจะกระตุ้นให้มันสั้นหรือเอียงขึ้นมาได้ ค่ะ เพราะฉะนั้นหลังทำไปแล้วเนี่ยควรจะต้องถนอมสายตาโดยการแบบพักการใช้สายตาเป็นช่วงๆด้วย หลายคนสงสัยนะคะคุณหมอว่าสมมุติว่าทำเลสิกไปได้สักพักหนึ่งมีความผิดปกติของสายตาเกิดขึ้นมาเขาเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องทำเลสิกรอบที่2นะคะตรงนั้นเนี่ยเรื่องของกระจกตาเนอะเพราะว่าเป็นจุดที่เข้าไปทำความหนาของกระจกตายังคงสำคัญและจำเป็นอยู่ไหมคะ จะบอกว่าตัวตัดสินสำคัญเลยก็คือเรื่องความหนากระจกตาเนี่ยค่ะ ค่ะ เราต้องดูว่ากระจกตาที่เหลืออยู่หลังทำไปรอบแรกเนี่ยมันเหลือเพียงพอที่จะแก้ค่าสายตาที่มันกลับมา ค่ะ ได้หมดหรือเปล่า ค่ะ ถ้ามันแก้ได้หมดถึงอาจจะทำเพิ่มได้ โอ้แสดงว่าก็ยังจำเป็นอยู่ ใช่ใช่จำเป็นมาก จำเป็นมากนะเพราะว่าเข้าไปเลเซอร์ที่จุดนี้โดย ใช่ ตรง ซึ่งความหนาของกระจกตายังคงเป็นเท่าเดิมเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ไหมคะ ใช่ค่ะเหมือนเดิม ก็คือปกติแล้วค่ะเราจะมีการกำหนดค่าสายตาความหนากระจกตา เป็นมาตรฐานเนาะ ที่มันเหลือ ค่ะ น้อยที่สุดไม่ควรเกินค่าเนี้ยคือทำยังไงให้ยังไงก็ได้แต่ว่าให้มันเหลือมากกว่าค่ะตัวเลขตัวเนี้ยค่ะถึงจะเป็นระดับที่ปลอดภัย ค่ะ หลายคนนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการใส่แว่นเนาะ ค่ะ นะคะ
ทีนี้บางคนก็สงสัยค่ะคุณหมอว่าคุณหมอคะหลังจากที่เราทำเลสิกไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้องกลับมาใส่แว่นอีกไหมอันนี้คุณหมอมีข้อแนะนำสำหรับตรงนี้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะถ้าเราแก้ค่าสายตาสั้นเอียงหรือว่ายาวแต่กำเนิดหมดแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นละแต่ว่าอันนึงที่อายุ40เลี่ยงไม่ได้อันนี้สายตายาวตามวัยมาแน่ๆเพราะนั้นหลัง40เนี่ยต้องกลับมาใส่แว่นเวลามองใกล้หรือเวลาอ่านหนังสือก็ถือว่าเป็นความจำเป็นนะคะเพราะว่าสายตาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ถูกไหมคะใช่เหมือนคนทั่วไปที่เขาแบบไม่ได้มีสายตาอะไรอย่างนี้ค่ะ40เขาก็ต้องใส่แว่นโอ้โหยอดเยี่ยมมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะคงต้องบอกว่านวัตกรรมของการทำเลสิกนะคะสามารถเข้ามาตอบโจทย์สำหรับผู้มีปัญหาในเรื่องความผิดปกติของสายตายาวได้สั้นได้เอียงได้นะคะแล้วอย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อจำกัดนะคะสำหรับการทำเลสิกที่เราจะต้องพิจารณานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการดูแลทั้งหมดจะอยู่ในดุลพินิจของทางการแพทย์ถูกไหมคะเพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบสภาพของดวงตาของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นความละเอียดของในเรื่องของความหนาของกระจกตาของเรานะคะแรงดันในลูกตาแล้วก็อีกหลากหลายนะคะซึ่งต้องบอกว่าณวันนี้นะคะสำหรับคนที่มีความผิดปกติทางด้านสายตาเราสามารถออกแบบการรักษาดวงตาให้กับตัวเราเองได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตั้งแต่การเตรียมตัวเนอะก่อนการเข้ารับการทำเลสิกนะคะการผ่าตัดนะคะที่ดีที่เหมาะสมแล้วก็การดูแลตัวเองหลังจากทำเลสิกล้วนเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเพื่อให้การรักษาด้วยวิธีการทำเลสิกนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะที่สำคัญนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะสำหรับข้อมูลอันมีคุณค่ามากๆสำหรับพวกเราในวันนี้นะคะหลายคนเนอะที่มีความกลัวหรือว่ามีความกังวลในเรื่องของการทำเลสิกณวันนี้นะคะต้องบอกว่าทลายไปหมดสิ้นเนอะเพราะเราได้เห็นนะคะทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเองเนอะการออกแบบการรักษารวมไปถึงผลข้างเคียงหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเพื่อให้เราทุกคนนะคะสามารถกลับมามีดวงตาที่ปกตินะคะสามารถมองเห็นโลกได้ชัดเจนแล้วก็สดใสอย่างคนทั่วๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะพริมาต้องขอบพระคุณคุณหมอนะคะสำหรับข้อมูลอันมีคุณค่าและหวังอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะในการออกแบบวิธีการดูแลตัวเองแล้วก็การรักษาดวงตาของตัวเองต่อไปวันนี้พริมาต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกๆคนนะคะมีสุขภาพที่ดีนะคะมีความสุขในทุกๆวันวันนี้มานอนบนเตียงนี้นะคะเตียงจะเลื่อนได้เนาะจะให้คนไข้มีลูกบอลให้ใช้กำเวลาตื่นเต้นนะคะก็สามารถกำลูกบอลได้นะคะตัวเครื่องเลเซอร์จะเป็นอยู่ส่วนนี้นะส่วนนี้จะเป็นเครื่องเฟรมโตนะคะตอนทำก็จะมีอยู่2สเต็ปหลักๆก็คือขั้นแรกจะเป็นขั้นเปิดฝากระจกตาก่อนจะเป็นเครื่องเลเซอร์เฟรมโตนะคะก็จะมีหัวเลเซอร์มาวางบนตาของเรานิดนึงอาจจะรู้สึกตึงๆตาบ้างนะคะพอเปิดฝากระจกตาเสร็จเราก็จะมาเลเซอร์แก้สายตาที่เครื่องนี้นะคะอันนี้ก็มีจุดไฟสีแดงไฟสีเขียวให้เรามองนะคะก็มองไฟเขียวอย่างเดียวไม่มีอะไรมากดตาแล้วแหละใช้เวลายิงเลเซอร์ต่อข้างไม่กี่วินาทีไม่ถึง1 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะซึ่งการเทคนิคของการใช้เฟมโตเนี่ยจะเป็นการใช้เลเซอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะไม่มีใบมีดเลยโอเคใช้เวลาไม่นานเนาะไม่นานทั้งหมดก็ประมาณสัก20-30 นาทีค่ะ